สวัสดีครับพบกับช่องเลยโยงเจ้าพระยานะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่มุมอีกมุมหนึ่งนะครับเรียกว่ามุมบนนางคำนะครับวันนี้พี่ๆเดินทางกันมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่ๆผ่านจุดนี้นะครับผมว่าจะใช้กลเม็ดวิธีอะไรต่างๆนะครับในการดึงเรือผ่านโค้งตัว S บนนางคำนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะพี่มากันแล้วนะครับนี่3 หัวลาก4 โป๊ะนะครับเดี๋ยวมาชมกันพี่เริ่มใช้กำลังแล้วนะครับมุมขวามือสุดนะครับผมเริ่มตึงไว้ก่อนนะครับผมมุมขวามือสุดเริ่มตึงครับเสียงของพละกำลังและเครื่องยนต์เริ่มทำงานอีก1 ครั้งนะครับในกระบอกสูบนะฮะมาแล้วครับมาแล้วจริงๆมาแล้วครับผมเอาละมาดูกันนะครับนี่พละกำลังเริ่มมาทุกสูบนะครับผมเพื่อจะดึงฟันฝ่าน้ำนะครับผมดึงเจ้าโป๊ะสินค้านะครับผ่านโค้งตัว S วนนางคำนะครับตรงนี้วิทยาลัยต่อเรือพระนครศรีอยุธยานะครับนี่พี่ๆเดินทางกันมาแล้วนะครับเสียงของเครื่องยนต์บุ้ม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 เป็นเอกลักษณ์นะครับผม